สวัสดีสกายไหนวันนี้มีอะไรให้ผมของพิเศษไงเจ๊นั่นสติ๊กเหรอใช่แล้วเจ๊ จำตอนที่นายช่วยสติ๊กหยุดก้อนหิมะขนาดยักษ์ได้หรือเปล่าเจ๊จำได้วันดีสติ๊กวันนี้ฉันจะได้กลับไปฟินแลนด์แดนหิมะเหรอไม่ใช่วันนี้หรอกเจ๊ฉันโทรมาเพราะว่าอยากให้นายช่วยเอาของไปส่งให้ดาพันนาเพื่อนฉันที่อยู่ในนามิเบียเหรอนามิเบียเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกามีสัตว์อยู่มากมายและที่นั่นมีทะเลทรายนามิบดาพันนาชอบหิมะมากฉันจะอยากส่งของจากฟินแลนด์แดนหิมะให้เธอถูกต้องถึงเวลาพูดคำว่าอังกายปีกับนามิเบียอังกายปีคืออะไรคำนั้นแปลว่าสวัสดีในภาษาโอชิวัมโบนั่นเป็นภาษาที่ผู้คนมากมายพูดกันในนามิเบียเยี่ยมทีนี้เข้าประจำที่ได้เจ็ตเตรียมตัวเหินฟ้าได้เวลาขึ้นบินป้ายหน้านามิเบียร้อนจริงๆด้วยนี่ต้องเป็นทะเลทรายนามิบแน่เลยมีทั้งม้าลายตัวสปริงบ็อกและช้างโอ้โหเย้วู้ฮู้หนูชอบเล่นสโนว์บอร์ดมากเลยนี่ลูกติ๊งต่างว่ากำลังเล่นสโนว์บอร์ดอยู่เหรอดาพันนา ใช่ค่ะแม่ พัสดุมาส่งแล้วครับมาแล้วฉันคือเจ็ตตรงเวลาทุกๆครั้งอังกายบีเจ็ตหวัดดี ฉันคือดาพันนาและนี่แม่ของฉันนี่ของเธอจากเพื่อนที่ชื่อว่าสติ๊กอุ๊ยตายอดใจรอดูไม่ไหวแล้วว่าเขาส่งอะไรมาดูสินั่นลูกแก้วหิมะอังกายบีตุ๊กตาหิมะหวัดดีจ้ะ ชอบมากเลยแต่เป็นอะไรไปอะดาพานามันมีแต่จะทำให้ฉันอยากเห็นหิมะของจริงนะสิเธอไม่เคยเห็นหิมะของจริงอย่างนั้นเหรอไม่เคยที่นามิเบียอากาศร้อนเกินกว่าที่จะมีหิมะฉันคิดว่ามีคนช่วยเราเรื่องนั้นได้ถึงเวลาเรียกซูเปอร์วิงส์แล้วล่ะซูเปอร์วิงส์เหรอเพื่อนสุดเจ๋งของฉันที่จะมาช่วยเมื่อไรก็ตามที่ต้องการพวกเขาเรียกฐานตอบด้วยฐานปฏิบัติการทะเลทรายเป็นยังไงบ้างเจสอากาศร้อนไปหน่อยสำหรับเรานะสกายดาพาน่าอยากให้หิมะตกที่นี่นะใครกันนะที่ทำให้หิมะตกในทะเลทรายได้แอสเตอร์ไงเธอมีวิธีทำให้หิมะตกโดยใช้วิทยาศาสตร์ดอนนี่เขามีตัวช่วยเรื่องฤดูหนาวหน้าหนาวจะมาถึงแล้วนายคิดจริงๆเหรอว่าเพื่อนๆทำให้หิมะตกได้เดี๋ยวเราก็รู้นะซุปเปอร์วิงส์มาถึงแล้วทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยแอสตราแรงร่างดอนนี่แรงร่างฉันไม่เป็นไรอังกายบีดอนนี่และแอสตราหวัดดีดาพานาเจ็ตบอกว่าพวกนายทำให้หิมะตกได้เหมือนลูกแก้วหิมะอันใหม่ของฉันฉันคิดว่าฉันมีตัวช่วยในกล่องเครื่องมือสุดพิเศษมันคือลูกแก้วโตได้จงโตขึ้นเจ้าลูกแก้วจงโตขึ้นโอ้โห
อยู่ไหน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันและวงล้ออากาศของฉันเอง ก็แค่ตั้งค่าไปที่หิมะ และพลังวงล้ออากาศ ข้างในนี้หนาวจัง เพราะงั้นหิมะไม่ละลายแน่ โอ้โหยอดไปเลยเหมือนลูกแก้วหิมะของจริงขนาดมากหิมะฮูเร่วู้ฮู้โอ้ ว้าวพวกสัตว์ต่างๆก็อยากเล่นเหมือนกันเข้ามาข้างในสิทุกตัวเลยเร็วเข้าดาพาน่ามาปั้นตุ๊กตาหิมะกันว้าวสวยเจ้านี่จะเป็นตุ๊กตาหิมะที่ตัวใหญ่มากๆว้าวอุ้ยโอ้โอ้ไปจากลูกแก้วหิมะนี่ให้ได้เลยดีที่เราออกมาได้แต่เจ๊คตอนนี้กับแอสตรายังอยู่ในนั้นกับพวกสัตว์ต่างๆอยู่เลยนะและมุ่งหน้าไปทางสัตว์เหล่านั้นง่ายแน่สิเจ้าม้าลายเมื่อกี้เกือบไปแล้วล่ะนะเจ๊คเราต้องหยุดลูกแก้วนั่นให้ได้ฉันจัดการเองมาด้วยเจ๊คสปีดพาเราออกไปจากที่นี่ทีเจ๊คอดทนไว้นะพวกเราพร้อมแล้วดันว้าวพยายามได้ดีเจ๊คแต่ว่ายังดีไม่พอเธอพูดถูกเราต้องการกำลังเสริม ไหนใครพูดว่ากำลังเสริมเบลโลมาแล้ว เบลโล ฝูงมาลายพวกนี้ช่วยทำให้ลูกแก้วกลับมาอยู่ในความควบคุมเบลโล เบลโล แอสตราเดี๋ยวนี้ตามฉันมาได้เลย ว้าว โอเค เบลโล อย่านะ เจ้ามาลายวิ่งนำหน้าลูกแก้วหิมะและพาทุกคนกลับบ้าน เร็วเข้าอย่าพลาดตามพวกเขาไปกันเถอะ อย่างนั้นละตามฝูงมาลายไป เมื่อกี้เกือบไปแล้วล่ะ นี่กลับบ้านกันเถอะ แต่พอเราไปถึงที่นั่นเราจะหยุดมันยังไงนั่นต้นไม้พวกนั้นอยู่ชิดกันบางทีลูกแก้วหิมะติดระหว่างต้นไม้หมอกมิงแอสตราเดี๋ยวนี้มุ่งหน้าไปทางต้นไม้ เข้าใจแล้วเจน ว้าว
นะซูเปอร์วิงส์ที่ทำให้หิมะตก และช่วยหยุดเจ้าลูกแก้วยักษ์นั่นให้ ไม่เป็นไรเลยนะพันหน้า งั้น ฉันว่าถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วล่ะพร้อมไหมขอบใจนะซูเปอร์วิงส์ ซุปเปอร์วิงส์ส่งของเรียบร้อยแล้ว เจอกันนะ